มันคืออะไรไม่รู้หนูก็อ่านไม่ถึงกันหนูอ่านทุกอย่างแต่หนูแปลความหมายไม่ถูกเป็นโรงพยาบาลคล้ายๆสุสาราใช่ค่ะอันนี้ก็สวยนะอ๋อนี่เสียงนี้ใช่ไหมเนี่ยใช่ค่ะโอ้ไปสวัสดีครับทุกคนวันนี้สาวกะเหรี่ยงจะพาไปน้ำตกนะครับทุกคนตามไปดูกันน้ำตกเป็นยังไงเล่นได้ไหมเนี่ยมีที่เล่นไหมจะเล่นไหมเล่น ไม่ปฏิเสธเลยระวังล้มด้วยเด้อระวังกล้องตกน้ำด้วยไปก่อนดิโอเคโอ้ถึงน้ำตกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดูโอ้ดูสีเองปะ
อ